วัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆเพจ Facebook ทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องคนจรไทยแลนด์นะครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูรถเกี่ยวข้าวครับอยู่กับรถเกี่ยวข้าวของ KM ครับ KC 5130ครับคันนี้วิ่งไวครับ
ที่เกี่ยวเสร็จแล้วครับเลี้ยงเป็นแถวเลยครับสวยงามครับข้อดีของการเกี่ยวต่ำก็ได้ฟางเยอะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงถัดไปเลยครับ
ลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ